บนโซเชียลแชร์ว่ามี 5 โรคที่ห้ามดื่มกาแฟตั้งแต่คนเป็นโรคหัวใจความดันโลหิตสูงโรคกระเพาะเบาหวานและคนที่ร่างกายขาดวิตามิน B1 ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามกับแพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจครับคนที่เป็นโรคเหล่านี้ห้ามดื่มกาแฟจริงไหมครับภาพรวมส่วนใหญ่แล้วไม่ถึงกับห้ามแต่ว่าอาจจะต้องจำกัดปริมาณ1เขาแชร์ว่าคนเป็นโรคหัวใจห้ามดื่มกาแฟเพราะจะทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้นคาเฟอีนในกาแฟเนี่ยกลไกมันทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้นจริงๆแต่ว่าข้อมูลเราก็ต้องเอาจากงานวิจัยที่รวบรวมข้อมูลจากทั่วโลกแล้วทำมาหลายปีแล้วเรื่องของโรคหัวใจเนี่ยครับทั้งหัวใจขาดเลือดหัวใจเต้นผิดจังหวะหัวใจล้มเหลวการกินกาแฟไม่ได้เพิ่มโรคเหล่านี้เลยแล้วก็รวมไปถึงอัตราการตายด้วยเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นนะฮะโดยสรุปก็คือกินได้การกินกาแฟในปริมาณที่เหมาะสมไม่ได้เพิ่มอันตรายเหล่านี้2คนเป็นโรคความดันโลหิตสูงห้ามดื่มกาแฟเพราะทำให้หัวใจสูบฉีดเลือดมากขึ้นกินแล้วความดันขึ้นจริงเพราะกาแฟมันเพิ่มการหลั่งฮอร์โมนพวกคาเทโคลามีนอะดรีนาลีนอีพิเนฟรีนอะไรพวกนี้แต่มันก็ยังขึ้นกับบุคคลอีกบางคนกินแล้วมันขึ้นบางคนกินแล้วมันไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าให้แนะนำเนี่ยไม่ได้ห้ามแต่ว่าให้จำกัดปริมาณอยากกินกาแฟก่อนไปออกแรงอย่างเช่นจะไปวิ่งไปยกน้ำหนักอะไรเงี้ยอยากกินกาแฟก่อน3คนเป็นโรคกระเพาะอาหารห้ามดื่มกาแฟเพราะจะไปกระตุ้นการหลั่งกรดมันไปเพิ่มการหลั่งกรดจริงแต่ว่าเขาก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับโรคทางเดินอาหารเนี่ยปรากฏว่าทั้งกระเพาะอาหารอักเสบแผลในกระเพาะอาหารมะเร็งกระเพาะอาหารโรคปวดท้องจากโรคกระเพาะกรดไหลย้อนไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยจากการกินกาแฟก็อาจจะบอกว่าก็กินได้แต่ว่าก็จำกัดหน่อยบางคนเป็นรุนแรงอย่างเช่นพึ่งเลือดออกในกระเพาะอาหารหรือเป็นแผลในกระเพาะผมว่าอาจจะให้งดเป็นรายๆไป4คนเป็นโรคเบาหวานห้ามดื่มกาแฟเพราะจะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นในส่วนของกาแฟกับเบาหวานเนี่ยกาแฟกระตุ้นให้ร่างกายสร้างน้ำตาลเพิ่มขึ้นเพราะมันไปสร้างการหลั่งฮอร์โมนกระตุ้นคือน้ำตาลขึ้นสูงจริงแต่ถามว่าเบาหวานบางคนกินแล้วคุมน้ำตาลดีมาตลอดบางคนที่คุมดีๆไม่น่าห้ามให้เขากินแต่ว่าจะแนะนำว่าอย่ากินผสมน้ำตาลเยอะเกินไปหรือว่าพวกครีมที่เป็นไขมันไม่ดีเนี่ยมากเกินไปก็อาจจะไปห้ามในคนที่คุมน้ำตาลไม่เคยได้เลยสุดท้าย5เขาบอกคนที่ขาดวิตามิน B1 ห้ามดื่มกาแฟถึงขั้นขาดวิตามิน B1 แล้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้หยุดกินกาแฟก่อนเพราะว่ามันไปลดการดูดซึมวิตามิน B1 ร่างกายดูดซึมได้น้อยลงอันที่2คือมันทำให้วิตามิน B เนี่ยซึ่งเป็นวิตามินละลายในน้ำเนี่ยขับออกทางปัสสาวะเพิ่มขึ้นวิตามิน B ในเลือดจะลดลงนะถ้าขาดอยู่เนี่ยมันรุนแรงละเพราะขาดอยู่มันมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดเรื่องสมองระบบประสาทเรื่องหัวใจเนี่ยเพราะฉะนั้นหยุดก่อนดีกว่าแต่คุณหมอแนะการดื่มกาแฟไม่ให้กระทบสุขภาพแบบนี้ด้วยครับคือ1อย่ากินเยอะเกินไปวันละ300 มิลลิกรัมคาเฟอีนนะครับก็ประมาณ3ถ้วยนะอันที่2คืออย่าใส่ครีมเทียมน้ำตาลเยอะเกินไปการใส่พวกนี้เข้าไปมันจะได้คาร์โบไฮเดรตได้ไขมันเพิ่มทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดเพิ่มขึ้นไตรกลีเซอไรด์เพิ่มขึ้นแล้วก็คนที่อยากจะลดกาแฟลงเนี่ยให้ค่อยๆลดนะฮะบางคนขาดเลยแล้วมันปวดหัวจากการขาดคาเฟอีนได้สรุปแล้ว5โรคห้ามดื่มกาแฟที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับส่วนใหญ่คือไม่ห้ามยกเว้นคนที่เป็นรุนแรงจริงๆคนไข้ที่ขาดวิตามิน B1 เนี่ยอาจจะแนะนำเป็นรายๆไปให้หยุดกินกาแฟไม่ว่าจะอาหารอะไรควรบริโภคแต่พอดีเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรเช็คให้ดีก่อนนะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์